สวัสดีทุกคนเจ๊หมูชวนหิวมาแล้วจ้าวันนี้เดียนมีเมนูไก่2สูตร2สไตล์มาแนะนำกันกับเมนูไก่ตุ๋นมะระและไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มไม่มีกักแน่นอนจ้ะใครที่ชอบรับประทานไก่เดียนอยากให้ลองทำตามดูนะจ๊ะมาเริ่มกันที่เมนูแรกไก่ตุ๋นมะระปีกไก่ชิ้นใหญ่แถมมีคุณประโยชน์มากมายของมะระที่หวานเป็นลมขมเป็นยากินแล้วสุขภาพดีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะจ๊ะเริ่มต้นนำเครื่องตุ๋นยาจีนใส่หม้อตามด้วยรากผักชีพริกไทยดำกระเทียมบุบซุปก้อนรอให้เดือดสักครู่นะจ๊ะแล้วนำปีกไก่ใส่ลงไปในหม้อได้เลยจ้ะรอให้ไก่สุกแล้วปรุงรสด้วยซอสหวานซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บเห็ดหอมแห้งแช่น้ำมะระใส่ตามชอบได้เลยจ้ะแล้วเดียนจะตุ๋นไว้ประมาณ30นาทีเสร็จแล้วจ้ะตักเสิร์ฟได้เลยกับเมนูไก่ตุ๋นมะระที่เนื้อแน่นหอมเครื่องยาจีนสมุนไพรมากๆแถมมีคุณประโยชน์มากมายและรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยแน่จ้ะเดียนคอนเฟิร์มต่อมาเมนูที่2ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวน่องไก่ชิ้นใหญ่ๆเต็มคำหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวขอบอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมกำลังดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะจ๊ะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาขั้นตอนแรกนำไก่ลงไปทอดพอให้ผิวหนังของไก่ตึงอย่าลืมพลิกไปมาด้วยนะจ๊ะเนื้อไก่จะได้สุกทั่วทั้งชิ้นขั้นตอนต่อไปใส่ซุปไก่ลงไปในหม้อตามด้วยรากผักชีกระเทียมทุบน้ำตาลเต้าเจี้ยวซีอิ๊วดำแล้วเดียนจะนำไก่ทอดลงมาใส่ในหม้อตุ๋นไว้ประมาณ50นาทีเสร็จแล้วจ้ะตักเสิร์ฟได้เลยกับเมนูไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวจัดจานให้สวยงามตามใจชอบหรือจะจัดแบบเดียนก็ได้นะจ๊ะสีสันน่ารับประทานเดียนเห็นแล้วหิวสุดๆว่าจะรีบไปตักข้าวมารับประทานเลยเนี่ยอย่าลืมไปทำตามกันนะจ๊ะสามารถติดตามเมนูอร่อยๆอีกมากมายของเจ๊หมูกันได้ที่ Facebook IG Twitter กดเซิร์ชคำว่าหมูหิวได้เลยนะคะรับรองจะได้สูตรเด็ดก่อนใครเลยค่ะ